โฉมหน้าคณะรัฐมนตรีออกมาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าความขัดแย้งทั้งหลายหรือว่าการเจรจาต่อรองจะหมดไปหรือไม่นะคะโดยเฉพาะถ้าเอ็กซเรย์เข้าไปภายในพรรคพลังประชารัฐจากข้อเรียกร้องของกลุ่มสามมิตรที่เคยต้องการครองกระทรวงพลังงานวันนี้ตกไปอยู่ในมือของบุคลากรที่พวกเขาเคยพยายามที่จะยื่นเรื่องเพื่อขอถอดถอนปมขัดแย้งในวันนั้นผ่านไปแล้วแต่จากนี้ไปก็คงจะต้องจับตาบรรยากาศภายในพรรคพลังประชารัฐล่ะค่ะว่าจะมีปมอื่นเพิ่มขึ้นมาหรือไม่เพราะว่าเต็มไปด้วยหลายกลุ่มกวนทางการเมืองติดตามจากรายงานค่ะประกาศอย่างเป็นทางการไม่พลิกไปจากโผสุดท้ายที่เป็นชนวนความขัดแย้งสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกระทรวงเป้าหมายสำคัญของกลุ่มสามมิตรย้อนความไปสัปดาห์ก่อนอนุชานาคาสายหนึ่งในแกนนำสามมิตรประกาศด้วยท่าทีแข็งกร้าวเรียกร้องกระทรวงนี้ให้เป็นของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจพุ่งเป้าโจมตีเลขาธิการพรรคบริหารงานภายในบกพร่องยืนยันจะยื่นเรื่องถอดถอนผ่านไปไม่กี่วันสามมิตรพลิกท่าทีนอกจากจะยอมถอนทุกข้อเรียกร้องยังพร้อมยอมรับทุกการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่วันนี้ชัดเจนทุกตำแหน่งเมื่อเลขาธิการพรรคจะได้ตำแหน่งที่เคยเป็นเป้าหมายสำคัญของสามมิตรการจัดวางบุคลากรที่เหลือจึงไม่ผิดไปจากที่หลายฝ่ายคาดการไว้นายสมศักดิ์เทพสุทินดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมส่วนนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจพลาดจากกระทรวงพลังงานต้องไปบริหารกระทรวงอุตสาหกรรมนายอนุชานาคาสายไม่ปรากฏชื่อในคณะรัฐมนตรีชุดนี้บรรยากาศวันก่อนที่การประชุมสสพรรคพลังประชารัฐภาพรอยยิ้มปรากฏทั่วงานไม่เพียงพลิกท่าทีแต่ฉากหน้าที่แสดงออกให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพดูเหมือนจะน้อมรับหลักการก้าวข้ามความขัดแย้งสมศักดิ์เทพสุทินสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ร่วมโซฟาเดียวกันจับไม้จับมือทักทายก่อนการประชุมกำหนดนโยบายพรรคคำถามคำโตดังขึ้นกลางสภากาแฟคลื่นลมจากบรรดากลุ่มกวนสงบจริงหรือทุเลาเพียงชั่วคราวแม้สยบทุกแรงต้านแต่พรรคพลังประชารัฐยังไม่มีปัจจัยรับประกันว่ากลุ่มกวนในพรรคจะไม่สร้างเงื่อนไขอื่นในอนาคตโดยเฉพาะโครงสร้างรัฐบาลผสม19พรรคการเมืองมีคะแนนเสียงในสภา254เสียงหักลบ3เสียงของประธานและรองประธานสภาตามมารยาททางการเมืองแทบไม่ต้องนับรวม31เสียงที่คาดการว่าเป็นสมาชิกกลุ่มสามมิตรก็เท่ากับรัฐบาลชุดนี้จะโหวตชนะก็ต่อเมื่อทุกคะแนนเสียงเทไปในทิศทางเดียวกันและทิศทางที่ว่าอาจไม่ราบรื่นหากการบริหารต้องเผชิญการต่อรองหรือตั้งวงเจรจากันภายในบ่อยครั้งอย่างที่ปรากฏให้เห็นอุรชัย สอนแก้วไทย PBS รายงาน